ประวัติปราสาทบายอนหัวชัยที่เต้นอยู่กลางนครธมท่ามกลางกำแพงศิลาแรงของนครธมมีหอหินนับสิบตั้งสอนกันเป็นป่ายอดแต่ละยอดมีใบหน้าหินยิ้มละมุนจ้องมองสี่ทิศนี่คือบายอนรัฐเทวสถานประจำราชธานีปลายยุคอังกอร์จุดที่ศาสนาอำนาจและชีวิตประจำวันของผู้คนมาบรรจบกันเหมือนหัวใจที่เต้นอยู่กลางเมืองฉากตั้งต้นทางประวัติศาสตร์จากเท่าสงครามสู่ศูนย์กลางใหม่ปลายคริสตศตวรรษที่ 12 แผ่นดินกัมพูชาเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่เมื่ออาณาจักรจามแห่งชายฝั่งทะเลตะวันออกยกทัพเข้ารุกรานและยึดนครหลวงได้ในค.ศ. 1177 เมืองอังกอร์ถูกเผาผลาญผู้คนตกอยู่ในความสิ้นหวังศักดิ์ศรีแห่งราชวงศ์เขมรถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนท่ามกลางความพ่ายแพ้ครั้งนั้นมีบุรุษหนึ่งที่ก้าวขึ้นมารวบรวมบ้านเมืองเขาคือชัยวรมันที่ 7พระองค์นำทัพกู้เอกราชขับไล่จามออกไปและฟื้นฟูความเป็นอิสระของอาณาจักรได้สำเร็จการขึ้นครองราชย์ของพระองค์ในราวค.ศ. 1181จึงเป็นเหมือนรุ่งอรุณใหม่ของเขมรยุคฟื้นฟูหลังวิกฤตครั้งใหญ่ชัยวรมันที่ 7ไม่ได้เป็นเพียงนักรบแต่ยังเป็นนักสร้างที่ยิ่งใหญ่พระองค์เชื่อว่าการฟื้นฟูบ้านเมืองต้องเริ่มจากหัวใจทางจิตวิญญาณจึงตัดสินใจสถาปนานครธมหรืออังกอร์ธอมเป็นราชธานีใหม่โดยล้อมด้วยกำแพงศิลาแรงขนาดมหึมามีประตูเมืองทั้ง4ทิศและคูน้ำลึกโอบรอบเปรียบเสมือนกำแพงจักรวาลที่ปกป้องโลกศักดิ์สิทธิ์ภายในและณศูนย์กลางของนครธมพระองค์โปรดให้สร้างปราสาทบายอนขึ้นมาไม่ใช่เพียงวัดแต่เป็นรัฐเทวสถานที่ทำหน้าที่ทั้งเป็นหัวใจแห่งศาสนาและสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์สิ่งที่ทำให้บายอนแตกต่างไปจากเทวสถานก่อนหน้านี้คือการเปลี่ยนศูนย์กลางความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาสู่พุทธมหายานซึ่งชัยวรมันที่ 7ทรงนับถืออย่างแน่วแน่พระองค์ทรงมองตนเองในฐานะกษัตริย์โพธิสัตว์ผู้แบกรับความทุกข์ของประชาชนและมีหน้าที่ปกป้องดูแลสรรพชีวิตดังนั้นการก่อสร้างบายอนจึงไม่ใช่เพียงการสร้างวัดเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าแต่คือคำประกาศเชิงการเมืองและศาสนาที่ดังก้องไปทั่วอาณาจักรว่าหลังความพ่ายแพ้เขมรยังคงยืนหยัดและยังมีผู้คุ้มครองที่เปี่ยมด้วยเมตตาและพลังเหนือมนุษย์หอหินสูงหลายสิบยอดที่ผุดขึ้นกลางนครธมพร้อมด้วยใบหน้าหินนับร้อยที่ยิ้มละมุนและทอดสายตาไปทั้งสี่ทิศจึงเปรียบเหมือนการยืนยันว่าอำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7และพระโพธิสัตว์แห่งความกรุณาได้หวนกลับมาปกคลุมผืนแผ่นดินแห่งนี้อีกครั้งนี่คือฉากตั้งต้นของปราสาทบายอนสถานที่ที่ถือกำเนิดขึ้นจากเท่าสงครามแต่กลับถูกสถาปนาให้เป็นหัวใจใหม่ของอาณาจักรและเป็นสัญลักษณ์การฟื้นคืนอำนาจและความศรัทธาที่จะคงอยู่ไปอีกหลายศตวรรษใครสร้างเพื่ออะไรกำเนิดปราสาทบายอนพระเจ้าชัยวรมันที่ 7กษัตริย์โพธิสัตว์พระเจ้าชัยวรมันที่ 7ครองราชคริสต์ศักราช1181ถึง1218โดยประมาณทรงเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์อาณาจักรเขมรพระองค์ไม่ได้เพียงถูกจดจำในฐานะนักรบผู้กู้ชาติที่กอบกู้แผ่นดินจากการรุกรานของพวกจามหากยังทรงถูกยกย่องว่าเป็นกษัตริย์โพธิสัตว์ผู้มีปณิธานเมตตาพร้อมอุทิศพระองค์เพื่อความสุขของราษฎรทั้งหมด
ภาพใบหน้าหินนับร้อยบนยอดบายอนจึงไม่ใช่เพียงภาพของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรหากยังสะท้อนพระพักตร์ของพระองค์เองผสมผสานกษัตริย์กับโพธิสัตว์ให้เป็นสิ่งเดียวปลายพุทธศตวรรษที่ 17 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 18 บายอนถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 12 ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 13 ราวทศวรรษ 1180 ถึง 1200 ช่วงเวลานั้นคือยุคฟื้นฟูหลังสงครามกับจาม เมืองใหม่นครธมกำลังผุดขึ้นเป็นหัวใจแห่งจักรวรรดิงานก่อสร้างไม่ได้เสร็จในคราวเดียวแต่สืบต่อเป็นช่วงๆมีการขยายหอหินและทางเดินเพิ่มขึ้นบ่งบอกถึงการพัฒนาตามความจำเป็นทั้งเชิงพิธีกรรมและการเมืองกล่าวได้ว่าบายอนคือโครงการต่อเนื่องที่สะท้อนความเคลื่อนไหวและนโยบายของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ตลอดรัชสมัยเพื่ออะไรศูนย์กลางจักรวาลการเมืองศรัทธาศูนย์กลางจักรวาลเชิงสัญลักษณ์บายอนตั้งอยู่ใจกลางนครธมพอดีตรงตามคติจักรวาลวิทยาแบบเขาพระสุเมนที่เป็นศูนย์กลางจักรวาลยอดหินนับ10 รายรอบแท่นกลางคือการจำลองจักรวาลที่พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางเชื่อมระหว่างมนุษย์เทวาโพธิสัตว์ศูนย์กลางพิธีกรรมของรัฐบายอนทำหน้าที่เป็นรัฐเทวฐานใช้ประกอบพิธีหลวงและศาสนพิธีในพุทธมหายานการมีพระโพธิสัตว์ประดิษฐานกลางเมืองแปลว่าทั้งรัฐและราษฎรอยู่ภายใต้การคุ้มครองแห่งเมตตาธรรมหลักประกันความชอบธรรมของราชบัลลังก์ใบหน้าศิลานับร้อยที่ทอดมองออกไป4 ทิศคือสายพระเนตรแห่งกษัตริย์ที่แผ่ไปทั่วทุกมุมอาณาจักรเป็นการประกาศทางการเมืองว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คือศูนย์กลางทั้งทางโลกและทางธรรมสัญลักษณ์แห่งสันติและการคุ้มครองหลังสงครามการสร้างบายอนเป็นการย้ำว่าความสงบกลับคืนและพระโพธิสัตว์จะคุ้มครองผู้คนนี่ไม่ใช่เพียงวัดหากเป็นข้อความทางการเมืองในรูปของสถาปัตยกรรมการสื่อสารมวลชนผ่านหินที่ทุกคนอ่านได้ภาพรวมบายอนในฐานะวัดวังและสัญลักษณ์บายอนจึงเป็นทั้งวัดคือสถานที่บูชาและศรัทธาวังคือหัวใจของราชธานีใหม่และสัญลักษณ์ทางการเมืองคือประกาศอำนาจและความจ้องธรรมของพระราชามันไม่เพียงเป็นสถาปัตยกรรมหินแต่เป็นประกาศสัจธรรมที่ทำให้อาณาจักรเขมรยืนหยัดต่อไปอีกศตวรรษผังและสถาปัตยกรรมบาโรแห่งเขมรวัดที่แตกต่างจากทุกวัดในนครวัดนครธมหากนครวัดเป็นสัญลักษณ์แห่งระเบียบสมบูรณ์ของจักรวาลผังสี่เหลี่ยมชัดเจนถนนตรงสู่ใจกลางบรรยากาศสว่างไสวบายอนกลับตรงกันข้ามสับสนซับซ้อนคดเคี้ยวแทบไม่มีใครเข้าใจได้ในครั้งแรกที่ก้าวเข้าไปนี่คือเหตุผลที่นักวิชาการบางคนเรียกบายอนว่าบาโรกแห่งเขมรความวิจิตรที่พุ่งทะลุกรอบระเบียบแบบแผนเดิมๆเพื่อสร้างความรู้สึกพลังศรัทธาและความล้นทะลักของจิตวิญญาณผังศูนย์กลางจักรวาลที่เคลื่อนไหวได้ตำแหน่งบายอนตั้งอยู่กลางนครธมพอดีไม่เยื้องซ้ายขวานี่คือจุดศูนย์กลางแห่งเมืองจักรวาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ผังซ้อนชั้นมีระเบียง3 ชั้นซ้อนในแนววงกลมสี่เหลี่ยมผสมชั้นนอกสุดเป็นทางเดินยาวมีภาพสลักบรรยายชีวิตและสงครามเรียงรายกว่า1 กิโลเมตรเป็นเหมือนกำแพงหนังสือหินชั้นกลางคดเคี้ยวมีห้องสลับซับซ้อนเหมือนเขาวงกตชั้นในสุดคือหอสูงกลางที่ยกขึ้นสูงกว่าทุกส่วนประสบการณ์เดินผู้มาเยือนจะค่อยๆเดินจากโลกของมนุษย์เข้าสู่โลกพิธีกรรมสู่โลกเทพโพธิสัตว์การเดินคือการเดินทางจักรวาลสถาปัตยกรรมห
หอหินที่มีใบหน้า หอหินเดิมมี 54 หอแทน 54 นครรัฐภายใต้อาณาจักรเขมร ปัจจุบันเหลือราว 37 หอ แต่ละหอสูงฉลูดเสมือนป่าศิลาที่งอกขึ้นกลางเมือง ใบหน้าหินแต่ละยอดมี4พระพักตร์แผ่มองทั้ง4ทิศรวมทั้งหมดเคยมีกว่า200ใบหน้าพระพักตร์สงบยิ้มละมุนแต่ทรงพลังสัญลักษณ์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและพระพักตร์พระเจ้าชัยวรมันที่ 7เองรอยยิ้มเหล่านี้เป็นการเมืองผ่านศิลปะทุกคนที่เดินในนครธมจะอยู่ใต้สายตาแห่งพระราชาโพธิสัตว์เสมอศิลปกรรมหนังสือหินของประชาชนภาพสลักระเบียงนอกเล่าเรื่องสงครามกับจามเรือรบชนกันกลางแม่น้ำชีวิตประจำวันชาวบ้านจับปลาแม่ค้าขายของหมอรักษาโรคนักเต้นรำในงานพิธีไม่ใช่เรื่องเทพปรกรรมทั้งหมดแต่เป็นภาพชีวิตจริงของชาวเขมรทำให้บายนต่างจากวัดก่อนหน้าเน้นเรื่องราวพุทธศาสนามหายานพระโพธิสัตว์เทพและพิธีกรรมเป็นการเชื่อมโยงว่าโลกของประชาชนกับโลกของพระโพธิสัตว์ไม่ได้แยกจากกันความเป็นบาโรกแห่งเขมรต่างจากสถาปัตยกรรมก่อนหน้าที่เน้นสมมาตรสมบูรณ์บายนคือความหนาแน่นซับซ้อนเกือบจะอลหม่านแต่แฝงพลังทางศิลป์มหาศาลการก้าวผ่านทางเดินคดเคี้ยวเหมือนถูกดูดเข้าสู่จักรวาลที่มีชีวิตใบหน้าหินที่ผุดขึ้นทุกมุมเปลี่ยนบรรยากาศจากความศักดิ์สิทธิ์ที่เย็นชาไปเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่อบอุ่นและใกล้ชิดนี่คือบาโรกเพราะมันคือศิลปะที่ท่วมท้นอารมณ์ดึงผู้ชมเข้าไปอยู่ในเรื่องราวแทนที่จะมองเพียงระเบียบเชิงเลขาคนุษเท่านั้นสรุปหัวใจที่เต้นกลางนครธมบายนจึงไม่ใช่เพียงวัดแต่คือหัวใจของจักรวาลทางการเมืองศาสนาสังคมในยุคชัยวรมันที่ 7มันคือมหาสถาปัตยกรรมที่หลอมรวมวัดวังเมืองจักรวาลเข้าด้วยกันและในทุกใบหน้าหินที่ยิ้มละมุนคือการบอกแก่คนรุ่นหลังว่าอาณาจักรเขมรในวันนั้นยังคงมีพระโพธิสัตว์และกษัตริย์ผู้คุ้มครองยืนหยัดอยู่ณศูนย์กลางของโลกเสมอศิลปกรรมและภาษาแห่งหินบายนหินไม่ใช่แค่วัสดุก่อสร้างบายนไม่เพียงเป็นสถาปัตยกรรมแต่ยังเป็นภาษาทางศิลปะและการสื่อสารของอาณาจักรเขมรทุกแผ่นหินทุกใบหน้าที่ยิ้มละมุนทุกบรรทัดของภาพสลักคือข้อความถึงผู้คนและประวัติศาสตร์นี่คือภาษาแห่งหินที่เล่าเรื่องสงครามความเชื่อและอุดมการณ์ของกษัตริย์โพธิสัตว์ภาพสลักระเบียงนอกหนังสือหินของประชาชนระเบียงด้านนอกของบายนยาวกว่า1 กิโลเมตรบรรยายชีวิตจริงของชาวเขมรการทำมาหากินตักปลาทำไร่หาปลาในแม่น้ำการประกอบพิธีกรรมนักบวชการเต้นรำพิธีกรรมทางศาสนาการต่อสู้ทหารจามเรือรบและการป้องกันเมืองภาพสลักเหล่านี้คือหนังสือหินที่ให้คนรุ่นหลังเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชีวิตจริงของสังคมเขมรภาพสลักชั้นในบริเวณโลกของเทพและโพธิสัตว์ภายในและชั้นกลางของบายนเน้นเรื่องราวทางพุทธศาสนามหายานพระโพธิสัตว์อวโรกิเตศวรและเทพเจ้าต่างๆปรากฏบนหินทำหน้าที่เชื่อมโยงโลกมนุษย์กับจักรวาลเทวาผู้มองจะรับรู้ทั้งศรัทธาและอำนาจของกษัตริย์ผ่านการสื่อสารที่ซับซ้อนนี้ใบหน้าหินภาษาทางการเมืองและศรัทธาแต่ละยอดหอมี4พระพักตร์มองออก4ทิศรอยยิ้มละมุนแต่ทรงพลังแสดงถึงพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรคุ้มครองผู้คนพระเจ้าชัยวรมันที่ 7อำนาจและความชอบธรรมของราชบัลลังก์ทุกใบหน้าเป็นข้อความเงียบถึงผู้คนข้าอยู่ที่นี่เพื่อคุ้มครองและชี้นำเทคนิคและวัสดุภาษาแห่งหินที่ถาวร
หินทรายและศิลาแรงเป็นวัสดุหลักการแกะสลักละเอียดและสมมาตรแม้ผ่านศตวรรษก็ยังอ่านเรื่องราวได้ทุกร่องรอยคือสัญลักษณ์ของความยั่งยืนข้อมูลและอุดมการณ์ของราชอาณาจักรถูกบันทึกไว้ในวัสดุที่อยู่เหนือเวลาการสื่อสารและอิทธิพลต่อผู้ชมบายอนไม่ใช่เพียงวัดแต่เป็นเครื่องมือสื่อสารมวลชนของรัฐยุคโบราณผู้เดินผ่านจะได้รับข้อความ3ระดับพร้อมกันชีวิตประจำวันของผู้คนโลกทางศาสนาและพิธีกรรมอำนาจและความชอบธรรมของกษัตริย์ทุกภาพสลักทุกใบหน้าทุกเส้นร่องรอยหินคือภาษาที่ไม่ต้องพูดแต่ทุกคนอ่านได้สรุปภาษาที่ถ่ายทอดความเป็นจักรวาลและอาณาจักรบายอนคือบทเรียนศิลปะการเมืองศรัทธาในหินทุกก้อนคือผู้บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ชีวิตของประชาชนจนถึงอำนาจพระราชาภาษาแห่งหินของบายอนทำให้ผู้ชมและคนรุ่นหลังรับรู้ว่าจักรวาลและอาณาจักรเชื่อมโยงกันผ่านศรัทธาและศิลปกรรมโลกทัศน์และจักรวาลวิทยาของบายอนบายอนคือจักรวาลบนหินบายอนไม่ใช่เพียงวัดหรือศาสนสถานแต่เป็นตัวแทนของจักรวาลทั้งมิติทางศาสนาและการเมืองการจัดวางหอหินและผังซับซ้อนเป็นการสื่อสารว่าจักรวาลของมนุษย์และจักรวาลของพระโพธิสัตว์เชื่อมโยงกันอย่างไม่อาจแยกจากนี่คือจักรวาลวิทยาเชิงสัญลักษณ์ที่ผู้สร้างพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ต้องการสื่อถึงทุกคนที่เข้าสู่นครธมศูนย์กลางจักรวาลหอสูงกลางหอสูงกลางเป็นหัวใจของบายอนเป็นแกนกลางของจักรวาลตามแนวคิดพุทธมหายานและจักรวาลวิทยาเขมรการเดินเข้าสู่บายอนเหมือนการเดินทางจากโลกมนุษย์สู่โลกของพระโพธิสัตว์ผังของวัดเป็นวงชั้นซ้อนกันสื่อถึงชั้นต่างๆของจักรวาลตั้งแต่โลกประจำวันไปสู่โลกพิธีกรรมไปสู่โลกเทพใบหน้าหินสัญลักษณ์ของจักรวาลและการปกครองทุกยอดหอมี4ใบหน้าหินมองทั้ง4ทิศใบหน้ามีความสงบและยิ้มละมุนสะท้อนความเมตตาและปัญญาของจักรวาลสื่อถึงพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ในฐานะผู้คุ้มครองอาณาจักรทุกใบหน้าเป็นจุดสังเกตเชิงจักรวาลชี้ทิศทางและสอดคล้องกับเมืองนครธมผังซับซ้อนการจัดระเบียบจักรวาลบนพื้นดินผังบายอนไม่ใช่สมมาตรสมบูรณ์แบบนครวัดแต่มีความซับซ้อนเกือบเขาวงกฏระเบียงนอกระเบียงกลางยอดกลางเป็นการเดินทางเชิงสัญลักษณ์การวางหอหลายชั้นและเส้นทางคดเคี้ยวสื่อถึงจักรวาลที่เคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งและทุกสิ่งเชื่อมโยงกันศิลปกรรมภาพสลักและจักรวาลวิทยาภาพสลักระเบียงนอกชีวิตประจำวันของประชาชนการทำสงครามพิธีกรรมสะท้อนโลกของมนุษย์ภาพสลักชั้นในพระโพธิสัตว์เทพพิธีกรรมสื่อโลกของเทพและวิญญาณการอ่านภาพสลักเหมือนการเดินทางผ่านชั้นจักรวาลจากโลกปกติสู่โลกศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อมโยงระหว่างเมืองจักรวาลบายอนตั้งอยู่ใจกลางนครธมเป็นแกนกลางของเมืองจักรวาลเมืองคูน้ำประตูถนนเชื่อมกับผังบายอนทุกองค์ประกอบสอดคล้องกับจักรวาลวิทยาการปกครองศาสนาศิลปะและวิถีชีวิตประชาชนกลายเป็นเครือข่ายเชื่อมจักรวาลเข้ากับชีวิตจริงบรรณาการแห่งหินภาษาของจักรวาลทุกผนังทุกใบหน้าทุกภาพสลักคือข้อความของจักรวาลสื่อสารถึงอำนาจและความชอบธรรมของกษัตริย์การคุ้มครองและความเมตตาของพระโพธิสัตว์การเชื่อมโยงชีวิตมนุษย์กับจักรวาลบายอนจึงเป็นบทกวีและแผนที่จักรวาลบนหินที่สามารถอ่านได้โดยผู้มาเยี่ยมเยียนสรุปบายอนจักรวาลบนพื้นดินบายอนเป็นสถาปัตยกรรมที่รวมจักรวาลวิทยาศาสนาการเมืองและศิลปกรรมเข้าด้วยกันการเดินผ่านบายอนคือการเดินทางทางจักรวาลใบหน้าหินผังซับซ้อนและภาพสลักทุกองค์ประกอบคือภาษาของจักรวาลที่ถ่ายทอดความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์พระโพธิสัตว์และจักรวาลอย่างสมบูรณ์
ชีวิตบายอนในระบบของนครธมบายอนไม่ใช่โดดเดี่ยวมันคือหัวใจในร่างกายทั้งเมืองแกนเหนือใต้ถนนราชพิธีพุ่งเข้าสู่บายอนโดยตรงพิธีการสำคัญของรัฐต้องผ่านจุดนี้ประตูเมืองและคูเมืองรูปเคารพเทวดากับอสูรชักนาคที่สะพานก่อนเข้าประตูสื่อว่าผู้ข้ามผ่านเข้าสู่เมืองศักดิ์สิทธิ์และบายอนคือจุดหมายในใจกลางเศรษฐกิจและผู้คนภาพสลักสะท้อนระบบตลาดการค้าภายในภายนอกการประมงในตนเลสาบการเกณฑ์แรงพื้นที่ศาสนาเชื่อมกับโครงสร้างรัฐและปากท้องจริงๆ การเปลี่ยนความหมายของพื้นที่ศาสนาอุดมการณ์ที่บายอนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในอดีตและยุคก่อนบายอนก่อนบายอนพื้นที่นครธมมีศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธแบบมหายานปะปนศาสนสถานเดิมเช่นปราสาทหินหรือศาลเจ้าถูกใช้เพื่อประกาศอำนาจของราชวงศ์และเทพเจ้าฮินดูการบูรณะและขยายบายอนทำให้พื้นที่เดิมถูกเปลี่ยนความหมายจากศาสนาฮินดูและพิธีกรรมเฉพาะกลุ่มเป็นศูนย์กลางพุทธมหายานสำหรับอาณาจักรพระเจ้าชัยวรมันที่ 7อุดมการณ์และพื้นที่พระองค์ทรงมองว่าสถาปัตยกรรมคือเครื่องมือสื่อสารอุดมการณ์และจิตวิญญาณการสร้างบายอนไม่ใช่เพียงวัดแต่คือรัฐเทวสถานและศูนย์รวมจักรวาลตำแหน่งและผังของบายอนถูกวางให้เป็นแกนกลางของนครธมทำให้ทุกพื้นที่รอบๆถูกตีความหมายทางศาสนาและการเมืองพื้นที่รอบวัดที่เคยเป็นชุมชนเกษตรหรือย่านการค้าถูกเชื่อมเข้ากับโครงสร้างจักรวาลและพิธีกรรมการเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์ของบายอนใบหน้าหินทุกยอดสื่อถึงพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและกษัตริย์ผู้ปกครองผนังระเบียงสลักชีวิตประจำวันการทำสงครามพิธีกรรมทางศาสนาแสดงถึงอุดมการณ์ที่ผูกพันชีวิตชาวเมืองกับจักรวาลบายอนทำให้พื้นที่เดิมเป็นสื่อกลางการสอนศีลธรรมและความชอบธรรมของราชบัลลังก์การเปลี่ยนแปลงต่อเมืองและประชาชนถนนคูน้ำและชุมชนรอบบายอนถูกผูกเข้ากับการเดินทางเชิงพิธีกรรมการจัดพื้นที่ทำให้ผู้มาเยือนทั้งชนชั้นสูงและประชาชนทั่วไปถูกนำเข้าสู่สัญลักษณ์จักรวาลเดียวกันพื้นที่เมืองที่เคยเป็นชีวิตประจำวันถูกแปลงสภาพเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลศักดิ์สิทธิ์บายอนและความต่อเนื่องทางอุดมการณ์หลังพระเจ้าชัยวรมันที่ 7บายอนยังคงสะท้อนอุดมการณ์จักรวาลและความชอบธรรมของกษัตริย์การเปลี่ยนความหมายของพื้นที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะวัดแต่แผ่ขยายไปถึงนครธมทั้งหมดนี่คือสถาปัตยกรรมเชิงอุดมการณ์ที่ใช้พื้นที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารศาสนาการเมืองและสังคมบทสรุปบายอนแสดงให้เห็นว่าสถาปัตยกรรมสามารถเปลี่ยนความหมายของพื้นที่ทั้งทางศาสนาและอุดมการณ์การจัดวางหอระเบียงและใบหน้าหินทำให้พื้นที่จากเดิมเป็นเพียงวัดหรือชุมชนกลายเป็นศูนย์กลางจักรวาลของอาณาจักรบายอนจึงเป็นบทเรียนเชิงสารคดีเกี่ยวกับพลังของสถาปัตยกรรมและศิลปะในการสร้างอุดมการณ์บายอนการเสื่อมถอยถูกทิ้งถูกรื้อฟื้นช่วงรุ่งเรืองและเริ่มเสื่อมถอยหลังสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7บายอนยังคงเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการเมืองในนครธมแต่การเปลี่ยนแปลงราชวงศ์และความขัดแย้งภายในทำให้ความสำคัญของบายอนค่อยๆลดลงพื้นที่รอบวัดเริ่มละทิ้งกิจกรรมทางพิธีกรรมและการปกครองการถูกทิ้งและผลกระทบต่อสถาปัตยกรรมหลังนครธมถูกทิ้งในศตวรรษที่ 15-16 บายอนถูกละเลยอย่างยาวนานป่าและรากไม้เข้าครอบงำอาคารผนังและใบหน้าหินหลายแห่งถูกสึกกร่อนมอสขึ้นและบางส่วนพังทลายคูน้ำและถนนรอบบายอนเริ่มสภาพเสื่อมโทรม
สะท้อนถึงการสูญเสียความหมายเชิงสัญลักษณ์ของเมืองและจักรวาลการรื้อฟื้นและสำรวจยุคใหม่ศตวรรษที่ 19-20 นักสำรวจและนักโบราณคดียุโรปค้นพบบายอนอีกครั้งงานฟื้นฟูเริ่มขึ้นทั้งจากรัฐบาลกัมพูชาและองค์การยูเนสโกการรื้อฟื้นเน้นโครงสร้างหลักเช่นหอสูงและฐานคอนกรีตเสริมความมั่นคงใบหน้าและภาพสลักบางส่วนถูกบูรณะให้คงเป็นเอกลักษณ์การกำหนดเส้นทางสำหรับนักท่องเที่ยวและการศึกษาความท้าทายในการฟื้นฟูรากไม้และความชื้นในป่าทำให้การฟื้นฟูต้องระมัดระวังบางส่วนของผนังและระเบียงไม่สามารถฟื้นฟูได้เต็มที่ต้องใช้เทคนิคการเสริมโครงสร้างและการคงสภาพเดิมความพยายามในการฟื้นฟูไม่เพียงแค่ฟื้นสภาพกายภาพแต่ยังต้องรักษาความหมายเชิงศาสนาและจักรวาลวิทยาบายอนในปัจจุบันบายอนปัจจุบันเป็นมรดกโลกยูเนสโกกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอดีตศาสนาและจักรวาลวิทยาของอาณาจักรเขมรนักท่องเที่ยวนักวิจัยและประชาชนเข้าถึงเพื่อเรียนรู้และสักการะพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งถูกทิ้งและเสื่อมโทรมกลับมีชีวิตใหม่ในฐานะศูนย์กลางการศึกษาและมรดกทางวัฒนธรรมบทสรุปบายอนสะท้อนถึงวัฏจักรชีวิตของสถาปัตยกรรมและอุดมการณ์จากความรุ่งเรืองไปสู่การละทิ้งไปสู่การเสื่อมโทรมไปสู่การฟื้นฟูวัดนี้แสดงให้เห็นถึงพลังของมนุษย์ในการอนุรักษ์และรื้อฟื้นมรดกวัฒนธรรมบายอนยังคงเป็นบทเรียนเชิงสารคดีเรื่องเวลาธรรมชาติและความพยายามของมนุษย์ในการรักษาอดีตทำไมบายอนสำคัญศูนย์กลางจักรวาลของนครธมบายอนถูกสร้างเป็นแกนกลางของนครธมเพื่อตั้งใจให้เป็นศูนย์รวมจักรวาลและพิธีกรรมของอาณาจักรผังของวัดเชื่อมต่อกับถนนสายหลักคูน้ำและโครงสร้างเมืองทำให้ทุกพื้นที่รอบๆถูกตีความในเชิงสัญลักษณ์การวางตำแหน่งบายอนสะท้อนถึงอำนาจสูงสุดของกษัตริย์และความชอบธรรมของราชบัลลังก์สถาปัตยกรรมและนวัตกรรมบายอนเป็นสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนและเป็นเอกลักษณ์หอหินจำนวนมากตั้งซ้อนกันเหมือนป่าหอหินแต่ละยอดมีใบหน้าหิน4ทิศเทคนิคการสร้างและจัดวางนี้ทำให้วัดไม่ใช่แค่สถานที่สักการะแต่เป็นสื่อกลางสื่อสารอุดมการณ์และจักรวาลศิลปกรรมและภาษาแห่งหินผนังระเบียงสลักชีวิตประจำวันพิธีกรรมการทำสงครามและเหตุการณ์สำคัญงานสลักนี้ไม่ได้เพียงแค่ภาพตกแต่งแต่เป็นภาษาหินที่เล่าเรื่องของอาณาจักรและจักรวาลศิลปกรรมสะท้อนทั้งความเชื่อจิตวิญญาณและการเมืองในเวลาเดียวกันใบหน้าหินสัญลักษณ์ของอำนาจและความเมตตาใบหน้าหินบนหอแต่ละยอดสื่อถึงพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและกษัตริย์ผู้ปกครองทุกใบหน้ามองไปสีทิศเป็นสัญลักษณ์ของการเฝ้าดูการปกป้องและความเมตตาในจักรวาลของนครธมทำให้บายอนเป็นทั้งศาสนสถานและเครื่องมือทางการเมืองการเชื่อมโยงกับชีวิตเมืองและชุมชนถนนและคูน้ำรอบบายอนเชื่อมเมืองและชุมชนเข้ากับศูนย์กลางจักรวาลการจัดพื้นที่ทำให้ผู้คนทุกชนชั้นถูกดึงเข้าสู่สัญลักษณ์ของจักรวาลและอุดมการณ์กษัตริย์บายอนเป็นศูนย์กลางชีวิตศาสนาและการเมืองทำให้เมืองและวัดเป็นหนึ่งเดียวสัญลักษณ์ความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์บายอนยังคงสะท้อนอุดมการณ์และจักรวาลวิทยาเขมรแม้ผ่านการเสื่อมโทรมและการฟื้นฟูเป็นบทเรียนเชิงสารคดีเกี่ยวกับอำนาจศาสนาและสถาปัตยกรรมที่สร้างความหมายเชิงสัญลักษณ์ทำให้บายอนสำคัญไม่ใช่แค่ด้านศาสนาแต่เป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเขมรทั้งหมดบายอนการแย่งชิงพื้นที่ในมุมประวัติศาสตร์การสร้างและการตั้งอำนาจสูงสุดบายอนถูกสร้างขึ้นในปลายคริสตศตวรรษที่ 12 ต้นคริสตศตวรรษที่ 13 โดยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 วัดนี้เป็นศูนย์กลางจักรวาลและศูนย์กลางการเมืองของนครธมการวางผังเชิงสัญลักษณ์
และการมีหอหินจำนวนมากทำให้ควบคุมสายตาและการเคลื่อนไหวของผู้คนสร้างความชอบธรรมให้ราชบัลลังก์การแย่งชิงอำนาจภายในอาณาจักรหลังสมัยชัยวรมันที่ 7 มีความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์และการเปลี่ยนแปลงอำนาจบายอนยังคงเป็นศูนย์กลางการเมืองแต่กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายต่างๆต้องควบคุมการแย่งชิงไม่ได้เกิดเป็นสงครามใหญ่เสมอไปแต่เกิดผ่านการเข้าควบคุมพิธีกรรมการจัดการทรัพยากรและสัญลักษณ์ทางศาสนาการปกป้องและป้องกันจากภัยภายนอกนครธมและบายอนถูกล้อมด้วยกำแพงคูน้ำและประตูเมืองหลายชั้นแม้จะมีการป้องกันเหล่านี้บายอนก็เคยเผชิญกับการรุกรานจากศัตรูภายนอกเช่นกองทัพสยามหรือกองทัพมอญในบางช่วงการจัดวางและการสร้างบายอนในเชิงสัญลักษณ์ยังช่วยยืนยันความชอบธรรมและอำนาจของผู้ปกครองต่อศัตรูและประชาชนการแย่งชิงในเชิงศาสนาและอุดมการณ์บายอนไม่ใช่เพียงวัดแต่เป็นศูนย์รวมอุดมการณ์และจักรวาลวิทยาการแย่งชิงพื้นที่ทางศาสนาเกิดขึ้นเมื่อกลุ่มนักบวชหรือผู้ปกครองใหม่พยายามปรับเปลี่ยนความหมายของศาสนาบางช่วงศูนย์กลางพิธีกรรมของวัดถูกเปลี่ยนจากพุทธมหายานเป็นเถรวาทหรือรูปแบบอื่นทำให้พื้นที่สื่อสารอุดมการณ์ของกษัตริย์เปลี่ยนแปลงไปการละทิ้งและฟื้นฟูในยุคใหม่หลังนครธมถูกทิ้งในศตวรรษที่ 15-16 พื้นที่รอบบายอนถูกธรรมชาติเข้าครอบงำการแย่งชิงในยุคนี้เปลี่ยนเป็นการแย่งชิงทางมรดกและอิทธิพลทางวัฒนธรรมศตวรรษที่ 19-20 นักสำรวจและองค์การยูเนสโกเข้ามาฟื้นฟูบายอนทำให้พื้นที่นี้กลับมาเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอำนาจและวัฒนธรรมอีกครั้งบทสรุปบายอนสะท้อนให้เห็นการต่อสู้ทางอำนาจที่ซับซ้อนทั้งในเชิงการเมืองและศาสนาแม้ไม่ใช่สมรภูมิรบเสมอไปแต่การแย่งชิงเกิดผ่านสัญลักษณ์การควบคุมพิธีกรรมและการจัดวางสถาปัตยกรรมทำให้บายอนเป็นบทเรียนสำคัญเรื่องอำนาจศาสนาและสัญลักษณ์ของรัฐที่ยั่งยืนแม้ผ่านการเสื่อมทรอยและฟื้นฟู